มีใครถามจริงพวกแฟนคลับอะไรอย่างนี้นะฮะตอนนี้ช่วงนี้เขามีเทคโนโลยีในการถ่ายทอดสดใช่ไหมครับมีใครถ่ายทอดสดไปแล้วช่วงนี้โอ้หลายช่องเลยนะครับผมตื่นเต้นมากเลยครับผมกลัวเดี๋ยวว่าไม่เป๊ะอะไรเงี้ยไม่เพราะว่าบางทีเวลาเราออกทีวีใช่ป่ะคือถ้าเกิดถ่ายทอดสดปุ๊บมันจะตื่นเต้นไงอะไรนะครับมั่นใจอะครับครับผมโอ้นี่หลายช่องเลยนะครับเนี่ยโอ้ผมได้ยังไงได้ยังนะครับก็วันนี้ดีใจนะครับผมมีแฟนๆแล้วก็มีหลายๆคนมาดูผมร้องเพลงนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีนะครับด้านหลังนะครับผมดีใจมากๆเลยวันนี้นะก็ขอให้ทุกคนได้วันนี้เป็นวันหยุดที่มีความสุขทุกคนละกันนะครับผมแล้วก็มาเลื่อนรถได้ในงานซิตี้ออโต้เซลล์2017นะครับผมหันหลังให้ดูว่าผมก็หลังผมเพื่อนนะห้องมันได้คืนแล้วเช่นงานไม่เคยลืมขอบคุณมากครับได้ครับได้ครับเอาละฮะก็เดี๋ยวจะถึงคอนเสิร์ต4โพดำนะครับผม25 26ที่ถึงนี้นะมีใครซื้อบัตรไปดูบ้างครับโอ้หลายคนเลยนะฮะเยี่ยมกันใครที่ไม่ซื้อบัตรนี่ผมจะบอกว่าโอ้คุณพลาดมากจริงๆนะเป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราตั้งใจทำมากแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะมี DVD คอนเสิร์ตตามมาก็อย่าลืมซื้อ DVD แล้วกันนะครับจะได้ก็จะได้ตังค์ด้วยเพลงสุดท้ายวันนี้ครับต้องมีวิธีถ่ายรูปนะครับคุณครับน่ารักครับผมขอบคุณมากครับแฮปปี้วาเลนไทน์นะครับวาเลนไทน์ที่ผ่านมาใครอยู่กับใครยังไม่มีแฟนมาขอดูมือคนยังไม่มีแฟนนะครับโหเยอะมากเลยนะเยอะมากเลยนะก็อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก่อนแล้วกันนะครับอยู่เพื่อนกันไม่ผมหมายถึงว่าแค่คุณอยู่เป็นเพื่อนกันเองก่อนคุณคิดอะไรอ่ะอยู่เป็นเพื่อนกันก็ได้อยู่เป็นเพื่อนกันได้นะครับนะครับเขาก็มีแต่พี่น้องไงเขาก็มีแต่พี่น้องดูจริงๆพวกตามข่าวรู้ด้วยวันนี้ผมก็อยู่กับคุณแม่นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่นะฮะอยู่กับแม่อะไรแม่เลยครับเนี่ยโหแม่ทุนหัวของผมผมขาดว่าเขาไม่ได้นะครับบุคคลเหล่านี้นะฮะเพราะว่าขาดเข้าไปผมรู้สึกว่าเหมือนเราเข้าห้องน้ำว่าเราแบบขาดอะไรที่เราทำให้เราสะอาดเลยเราไม่มั่นใจนะพอออกมาเราจะมั่นใจที่มีเขาอยู่นะครับผมหมายถึงแฟนสีฟันเอาละครับเพลงสุดท้ายวันนี้นะครับขออนุญาตมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนแล้วกันนะครับใครก็ตามที่มีความรักขอให้เป็นความรักที่สวยงามแล้วก็ขอให้รักกันมากๆยิ่งขึ้นไปแล้วกันครับแต่ว่าใครก็ตามที่อาจจะมีรักที่ไม่สมหวังครับไม่เป็นไรครับให้รู้ว่าอย่างน้อยรักคืออะไรก็พอแล้วเป็นนี้ครับพ่อให้กับทุกคนนะครับผมแฮปปี้วันไทยแล้วก็แฮปปี้ในทุกๆวันนะครับขอให้ทุกวันวันไทยนะครับเพลงนี้วัยรุ่นทั้งหลายขอบคุณทั้งสองเลยมีใครบางคนมีคำนิยามว่ารักคือความสุขแต่ต่างจากฉันที่มองว่ารักคือความบางครั้งอาจจะเจ็บบางทีอาจจะยิ้มได้หรือไม่มาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรยิ่งน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยกันไม่หวังอะไรก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ไม่ต้องการอะไรที่ไหนยิ่งน้อยฉันได้ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่และมีความหมายมากมายจริงๆเอาจริงอยากเดินลงไปหาทุกคนเลยนะครับผมมาใกล้ได้ไหมอ่ะมาความพยายามจะทำเพื่อเธอจะขอจะต่อไปแค่มีรอยยิ้มของเธอ
สมมาก่อนเชื่อใจหากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลงก็คงจะคุ้มค่ามากไปถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่ว่าไงอย่างน้อยฉันเคยBye.